ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณกลับไปเข้าใจตัวคุณเองมากขึ้นและถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณยังรู้สึกสับสนอยู่คุณยังรู้สึกหลงทางอยู่ขอให้สบายใจได้ครับว่าถ้าหากคุณอยู่ดูคลิปนี้จนจบนะคุณจะได้คำตอบบางอย่างที่คุณกำลังมองหาอยู่อย่างแน่นอนครับและที่ผมชัวร์ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าผมได้ใช้วิธีการนี้เดียวกันเลยกับตัวผมเองในเมื่อ 1-2 ปีที่แล้วและมันเวิร์กจริงๆผมเลยอยากนำวิธีการนี้ครับมาแชร์ให้กับคุณได้ลองทำกันดูซึ่งตัวผมในตอนนั้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบคิดเยอะมากแบบคิดอะไรไม่รู้เยอะแยะคิดอยู่ในหัวแล้วเก็บทุกอย่างไว้ในหัวแล้วก็ใช้ชีวิตวนไปแล้วคราวนี้ปัญหาคือไอ้ความคิดเนี้ยมันเริ่มตันขึ้นเรื่อยๆแล้วมันอยู่ในจุดที่แบบมันเริ่มรู้สึกอ๋องจนเราไปต่อไม่ถูกว่าเราควรจะตัดสินใจหรือคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในชีวิตดีซึ่งส่วนใหญ่มันก็คงเป็นเรื่องการงานแหละเนาะแล้วผมได้ไปค้นพบ1อย่างครับหรือ1เครื่องมือที่มันช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้กับผมได้มากๆและสิ่งนั้นครับมันก็คือการตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามนั่นเองมันอาจจะฟังดูซิมเพิลนะแต่การที่เรามีคำถามที่มันคมมากที่ชวนให้เราคิดนอกกรอบแล้วเราก็เขียนคำตอบลงมาด้านล่างจากคำถามนั้นมันทำให้เราเหมือนเห็นภาพหรือเข้าใจตัวเองในมุมที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนและสิ่งนั้นครับมันช่วยให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแบบมากๆเลยและเพราะการทำแบบนั้นของตัวผมเองเนาะเมื่อ 1-2 ปีที่แล้วผมเลยแบบมีความชัดมากๆเลยว่าผมอยากจะใช้ชีวิตต่อจากนี้นะในการช่วยแก้ปัญหาเรื่องอะไรอยากจะเติบโตแบบไหนและอยากมีอาชีพแบบไหนที่ผมรู้สึกว่ามันจะฟูลฟิลผมจริงๆแล้วผมก็เลยอยากจะรวบรวมคำถามนะที่เป็นประโยชน์กับผมเนี่ยมาให้ทุกคนได้ลองตอบตัวเองกันดูซึ่งผมได้รวบรวมทั้งหมดนี้มาเป็นแบบฝึกหัดแล้วมันจะมีทั้งหมด12แบบฝึกหัดด้วยกันและเชื่อไหมว่าแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายจะเป็นอะไรที่ว้าวคุณมากและบางคนที่เคยทำนะครับเขาก็มีน้ำตาไหลไปแล้วด้วยกับคำถามที่มันเกินคาดมากๆและเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดระหว่างดูนะครับผมได้รวบรวมทุกแบบฝึกหัดที่ผมเคยทำเนี่ยมามัดรวมเป็นแบบฝึกหัดหนึ่งซึ่งเป็นเทมเพลตเลยที่ทุกคนเนี่ยสามารถเรียกว่ากดซื้อผ่านตัวลิงก์ใต้ description เนาะแล้วไปเขียนใน iPad หรือว่าปริ้นออกมาแล้วทำไปพร้อมกันก็ได้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการดูคลิปนี้คุณกับผมจะได้ทำไปด้วยกันและพอจบคลิปนี้ปุ๊บผมเชื่อเลยว่าคุณจะเข้าใจตัวเองแบบมากขึ้นมากๆอย่างแน่นอนครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวแบบฝึกหัดกันเลยซึ่งนี่เป็นหน้าตาตัวแบบฝึกหัดนะครับชื่อว่า Find Your North Star เริ่มต้นใหม่จากจุดที่คุณหลงทางเนาะซึ่งถ้าหากมาหน้าแรกนะจะดูเหมือนสมุดเด็กนิดนึงนะแต่ผมว่ามันเป็นดีไซน์ที่น่ารักดีแล้วถ้าหากเราดูมุมบนขวาเนี่ยเวลามันเขียน50 นาทีนะแต่ผมเชื่อว่าตอนลงมือทำจริงๆคือผมมีโอกาสได้ลองทำกับคนในคอมมูผมแล้วมันใช้เวลานานมากนะถ้าตั้งใจแบบ3 ชั่วโมงถึงด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พาร์ทแรกกันก็คือจะถูกแบ่งออกเป็นหลายๆพาร์ทแต่รวมกันเนี่ยจะมีทั้งหมด12แบบฝึกหัดนะพาร์ทที่1ครับก็คือคำถามที่จะช่วยให้คุณค้นพบสิ่งที่อยากทำโอเคนี่เป็นคำถามเริ่มต้นที่สำคัญมากเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูกันนะแบบฝึกหัดที่1ครับลองจินตนาการถึงงาน TED Talk ที่ผู้พูดสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั้งห้องรวมถึงตัวคุณเองด้วยและผู้พูดคนนั้นคือตัวคุณในอีก20 ปีข้างหน้าคำถามคือคุณกำลังพูดเรื่องอะไร3 ข้อและอะไรที่ทำให้มันน่าประทับใจขนาดนั้นหลังจากที่ได้ฟังคำถามเมื่อกี้แล้วลองนึกตามดูครับลองนึกตามดูว่าคุณจะได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องอะไรจากนักพูดที่คุณรู้ว่าเป็นตัวคุณในอีก20 ปีข้างหน้าว่าเขาพูดอะไรแล้วมันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคุณมากลองคิดตามดูอย่างของผมนะผมลองจะแชร์ของผมเองก็คือการที่โอเคอย่างของผมเนี่ยผมจะนึกถึงข้อแรกก็คือพลังของการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาได้รู้สิ่งที่เรียกว่า purpose หรือว่าจุดมุ่งหมายหรือว่าเหตุผลในการใช้ชีวิตของตัวเองถ้าเขารู้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทรงพลังมากๆและ2ก็คือเรื่องของ storytelling การเล่าเรื่องว่าพลังของคำพูดเนี่ยมันสุดยอดมากมันสามารถเปลี่ยนแปลงมุมมองหรือความคิดของใครบางคนได้เลยและข้อสุดท้ายก็คือการใช้ชีวิตให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นี่คือเรื่องที่ผมรู้สึกว่าถ้าหากผมได้ฟังคนในงาน TED Talk ผมจะรู้สึกอินสไปร์แล้วผมจะรู้สึกว้าวมากๆซึ่งถ้าหากเป็นตัวผมไปอีกเนี่ยโอ้มันจะสุดยอดมากแล้วพอเราเขียนตรงนั้นเสร็จเนี่ยเราเลื่อนลงมาด้านล่างให้เราถามตัวเองครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกประทับใจมากขนาดนั้นจากทั้ง3 ข้อหรือ3 หัวข้อที่ได้พูดมาคุณก็สามารถเขียนอธิบายได้เลยว่าในมุมของคุณเนี่ยอะไรคือ3 สิ่ง
หรือว่าอะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกประทับใจจากแต่ละหัวข้อทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญสิ่งนี้มันสำคัญเพราะว่าถ้าหากตัวคุณณตอนนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากหัวข้อเรื่องนั้นแสดงว่าลึกๆแล้วนะลึกๆแล้วคุณอยากมีส่วนร่วมหรืองานที่คุณอยากทำอยากมีอะไรที่มันสอดคล้องกับเรื่องนั้นอยู่แล้วด้วยแล้วคุณอยากจะออกแบบชีวิตตลอดหลังจากนี้อีก20 ปีให้สอดคล้องกับสิ่งนั้นมันคือการมองตัวเองในอนาคตของตัวตนที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเป็นได้แล้วมันเป็นการใช้มุมมองของสิ่งที่คุณหลงไหลด้วยไม่ใช่แค่ตัวเงินแต่มันคือใส่หมวกของความหลงไหลแล้วให้มองย้อนกลับมาว่าถ้าวันนี้ตัวคุณที่โคตรสักเซสใน20 ปีได้มีโอกาสแชร์ความรู้ได้มีโอกาสแชร์อะไรบางอย่างก็แล้วแต่แล้วตัวคุณณปัจจุบันสนใจนั่นคือเรียกว่าดิเรกชันที่คมมากๆหรือว่าแนวทางหรือเรียกว่าอะไรมุมที่เราจะไปเส้นทางที่เราจะไปที่มันดีมากๆในการเดินตามเส้นทางนั้นแล้วมันจะเป็นตัวบ่งบอกอาชีพในอนาคตที่ดีมากๆด้วยคราวนี้ไปกันต่อที่แบบฝึกหัดที่2นะลองจินตนาการถึงโลกที่คุณมีทั้งเงินและเวลาไม่จำกัดคุณจะใช้พรสวรรค์และทักษะของคุณในการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรนี่จะเป็นคำถามที่เริ่มทัฟหรือว่าเริ่มยากขึ้นมาหน่อยแล้วนะคุณคิดว่าคุณจะใช้ความสามารถของคุณเนี่ยเอาไปต่อยอดอะไรบ้างซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเรื่องของงานมันเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาให้ผู้คนทั้งหมดเลยงานทุกอย่างคือการแก้ปัญหาเนาะเพราะฉะนั้นถ้าหากเราอยู่ในโลกที่เรามีทั้งเงินและเวลาแล้วคือเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องรีบหาเราจะเอาความสามารถที่เรามีไปโฟกัสในการแก้ปัญหาเรื่องอะไรและอย่าตอบว่าไม่มีนะครับเพราะการันตี1,000,000%เราน่าจะเคยได้ยินคนที่เขาสักเซสหลายๆคนเนาะบอกว่าเขาสำเร็จแล้วเขาเอาเวลาไปนั่งอยู่ที่ชายหาดนั่งอยู่ได้2 เดือนเบื่อแทบตายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นลองดูว่าคุณจะเอาเวลาไปใช้กับอะไรเอาความสามารถของคุณเนี่ยไปใช้กับอะไรและสำหรับใครที่คิดเรื่องของทักษะกับพรสวรรค์ตัวเองไม่ออกนะผมอยากให้โฟกัสตรงที่เป็นคำแนะนำครับผมได้ใส่เรื่องของว่าถ้าหากเราคิดไม่ออกเนี่ยให้เราตั้งคำถามดูว่าอะไรคือสิ่งที่คนรอบข้างมักชอบขอคำแนะนำเราอยู่บ่อยๆหรืออะไรคือสิ่งที่ดูเหมือนงานสำหรับคนอื่นแต่ดูเหมือนความสนุกและความเพลิดเพลินสำหรับเราอย่างของผมก็ได้มีการแชร์เนาะว่าเป็นเรื่องของการสื่อสารการโคชชิ่งและการทำคอนเทนต์พอเราตอบข้อ1เสร็จแล้วเนี่ยต่อมาคือเราต้องตอบข้อ2ว่าคุณจะใช้ความสามารถที่คุณมีเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่นอย่างไรโอเคอย่างของผมนะจากทักษะและพรสวรรค์ที่ผมมีท้ายที่สุดแล้วผมก็จะยังทำสิ่งนี้อยู่เหมือนเดิมก็คือการทำคอนเทนต์การแชร์ความรู้ก็คงจะทำมากขึ้นกว่าเดิมด้วยถ้าหากไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินและรู้สึกว่าจะเอนจอยกับมันมากๆจากการที่เรารู้ว่าความรู้และพรสวรรค์ที่เรามีเนี่ยสามารถเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้และเรายังเอนจอยสิ่งนี้ในเวลาเดียวกันด้วยคุณก็ลองเขียนของคุณดูนะครับว่าจากทักษะและพรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ยมันสามารถเอาไปต่อยอดหรือช่วยผู้อื่นยังไงได้บ้างแล้วเมื่อนั้นแหละครับคุณจะเห็นอะไรมากขึ้นจากความสามารถที่คุณมีอย่างแน่นอนและมันมีคำแนะนำด้วยนะว่าให้เขียนความรู้สึกของคุณออกมาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้พยายามไม่ต้องคิดเยอะครับบางครั้งการที่เราคิดเยอะไปเราอาจจะไม่ได้คำตอบที่มาจากใจของเราจริงๆลองให้เวลาตัวเองดูนะครับสำหรับแบบฝึกหัดข้อที่2นี้ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อที่ข้อที่3กันแบบฝึกหัดข้อที่3ครับลองจินตนาการถึงงานศพของคุณในวันนั้นมีคนมากมายเข้ามาชื่นชมคุณทั้งเพื่อนและครอบครัวคำถามสำคัญคือคนที่ได้รับผลกระทบในทางบวกจากงานของคุณเนี่ยจะพูดต่อหน้าหลุมศพของคุณว่ายังไงผมเชื่อว่านี่จะเป็นคำถามที่เริ่มหลุดสโคปของมุมมองที่เราเริ่มมองกันทั่วไปในชีวิตประจำวันแล้วมันจะเป็นคำถามที่ทำให้เราต้องคิดแหละครับว่างานของเรามันจะเป็นสิ่งที่สร้างประโยชน์อะไรให้กับใครบ้างจริงๆแบบจริงๆเพราะนี่คือกลุ่มคนที่เขาจะมาพูดต่อหน้าหลุมศพเราว่าชีวิตของเขาเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างจากการที่ได้มีประสบการณ์ร่วมหรือได้เห็นหรือได้เสพงานของเราเริ่มแรกก็คือคนที่เคยร่วมงานกับคุณคนที่เคยร่วมงานกับคุณเขาจะพูดยังไงต่อหน้าหลุมศพคุณในวันที่คุณจากไปแล้วว่าคุณทำให้เขารู้สึกยังไงบ้างคนที่ติดตามคุณในโลกออนไลน์ซึ่งผมการันตีว่าทุกวันนี้ทุกคนมีนะทุกคนมีโลกทุกคนมีโซเชียลมีเดียคุณก็ต้องตอบนะว่าคนในโลกออนไลน์จะพูดถึงคุณต่อหน้าหลุมศพว่ายังไงลูกค้าของคุณและคนอื่นๆที่คุณนึกถึงลองให้เวลาข้อนี้ดู
ลองให้เวลาข้อนี้ดูซึ่งคำตอบของผมนะเป็นคำตอบที่ผมเชื่อมากและเป็นคำตอบที่เปลี่ยนมุมมองชีวิตของผมไปตั้งแต่อายุ 17-18 เลยแล้วผมฟังมาจากช่องต่างชาติคือผมต้องการอยากให้มีคนที่เขามาพูดต่อหน้าหลุมศพเนี่ยสักคนหนึ่งพูดต่อหน้าหลุมศพว่า this man changed my life หรือก็คือชายคนนี้เปลี่ยนชีวิตฉันแปลไทยนะแล้วผมว่านี่มันเป็นคำพูดที่ทรงพลังมากสำหรับผมแล้วมันเชฟมุมมองวิธีการทำงานเลยว่างานผมอยากให้เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลในเชิงบวกมากๆต่อผู้คนและสังคมและมันคือสิ่งที่มอบความฟูลฟิลหรือว่าความเติมเต็มจากการได้ทำงานแบบที่ทำทุกวันนี้ด้วยซึ่งของคุณลองดูนะครับว่าแต่ละคนในชีวิตเนี่ยจะมาพูดต่อหน้าหลุมศพของคุณว่ายังไงผ่านงานที่คุณทำและมีคำแนะนำในตอนท้ายด้วยก็คือให้เขียนออกมาเป็นประโยคได้เลยและถ้าหากเป็นหลายๆประโยคได้ยิ่งดีเพราะคำพูดของคนอื่นที่มีต่อคุณเนี่ยอาจจะสะท้อนอิทธิพลบวกที่คุณได้สร้างให้กับชีวิตพวกเขาผ่านงานศพของคุณด้วยนี่คือสิ่งที่จะบ่งบอกเลยว่าคุณมีอิทธิพลยังไงบ้างต่อชีวิตของคนที่คุณได้มีโอกาสพบเจอด้วยผ่านโลกการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตทั่วไปเนาะแล้วก็จบไปแล้วสำหรับพาร์ทแรกแล้วตอนนี้เรามาเข้าสู่พาร์ทที่2กันซึ่งก็คือคำถามที่จะช่วยลดความกังวลของคุณตอนนี้ถ้าใครมีความกังวลอยู่พาร์ทนี้เหมาะเจาะมากแล้วก็ตอบโจทย์มากๆนะครับแบบฝึกหัดที่4ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะไม่มีวันล้มเหลวคุณอยากจะทำอะไรให้เขียนออกมาสำหรับทั้ง3ด้านของชีวิตเลยมีตั้งแต่ด้านสุขภาพด้านความสัมพันธ์แล้วก็ด้านความมั่งคั่งแล้วก็มีคำแนะนำด้วยนะครับว่าให้ลองถามตัวเองดูว่าถ้าทุกอย่างสามารถเป็นไปได้เนี่ยคุณอยากจะทำอะไรอยากเรียนอะไรอยากลองอะไรจริงๆอะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมผมอาจจะมีการเน้นย้ำผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมเยอะนิดนึงนะเพราะนี่คือสิ่งที่ผมเชื่อมากว่ามันเป็นพาร์ทหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราแต่ละคนแล้วกันว่าถึงจุดๆนึงเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ถ้าหากเรามาโฟกัสเรื่องนี้ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ของเราคนรอบข้างเรามันจะดีขึ้นอย่างมหาศาลแค่เรามี mindset ตรงนั้นและลองตั้งดูครับว่าเป้าหมายที่คุณรู้สึกว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณจะไม่ล้มเหลวคุณจะมีความกล้าในการตั้งมันมากขึ้นอย่างสุขภาพเคลียร์เลยอย่างผมก็คือมีซิกแพคมีซิกแพคใช้ชีวิตถึง100ปีตั้งไว้ก่อนเห็นไหมอยากกลัวความล้มเหลวตั้งก่อนด้านความสัมพันธ์มีความรักที่ดีแต่ละคนเขียนในมุมของตัวเองก็ได้เนาะด้านความมั่งคั่งอยากมีเวลสัก100 ล้านคิดแบบกล้าฝันไปเลยใช่ไหมครับอันนี้คือจุดที่เราต้องห้ามลิมิตตัวเองนะอย่าเอาความกลัวหรือว่าความคิดอะไรมาแค่ใส่ไปเลยครับอะไรที่เรารู้สึกว่าถ้าเรารู้ว่าเราจะไม่ล้มเหลวใส่ไปเลยโอเคไหมใส่ความต้องการเป้าหมายความฝันของคุณลงไปให้เต็มที่เลยโอเคแล้วคราวนี้เราจะไปสู่แบบฝึกหัดที่5กันต่ออะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าคุณต้องล้มเหลวกับมันคำถามนี้ครับจะช่วยเปลี่ยนโฟกัสของคุณจากการสร้างผลลัพธ์มาที่กระบวนการถ้าคุณสามารถสนุกกับสิ่งที่ทำได้ไม่ว่าจะเร็วหรือช้าคุณก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมได้อยู่ดีสิ่งนี้ครับหรือแบบฝึกหัดนี้มันจะชวนให้เราคิดในเชิงที่ว่าบางอย่างเนี่ยแน่นอนถ้าเราทำด้วยความรู้สึกคาดหวังผลลัพธ์เนี่ยโดยธรรมชาติถ้าเราทำไปสักพักแล้วเราไม่เห็นผลลัพธ์เกิดขึ้นเราจะเริ่มยอมแพ้แล้วเราจะเริ่มเครียดเราจะเริ่มแบบเราทำได้จริงไหมเราดีพอหรือเปล่าแล้วนั่นเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองเยอะมากแล้วบางทีมันเป็นการตั้งคำถามที่ทำร้ายตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นคำถามนี้ครับมันคือการที่ให้เราถอยออกมา1 ก้าวและตั้งคำถามที่ว่าเราโอเคที่จะล้มเหลวกับเรื่องอะไรในชีวิตแต่ในขณะเดียวกันเราจะยังโอเคและเรายังรู้สึกอยากเอนจอยกับสิ่งนั้นอยู่เพื่อสื่อสารให้คุณเห็นภาพบางครั้งเรายังรู้สึกว่าเราอยากเล่นกีตาร์ให้เก่งเลยนะถ้าเป็นไปได้อยากเก่งที่สุดในประเทศไทยเลยแต่ถ้าหากเราล้มเหลวกับมันแล้วเราไม่เป็นที่1ก็ไม่เป็นไรชิลเรายังโอเคกับการได้เอนจอยกับการเล่นกีตาร์อยู่เรื่อยๆหรือการทำ YouTube โอเคมากเลยถ้าหากทั้งชั่วชีวิตนี้จะไม่ถึง1 ล้านซับแต่เป็นเพราะกระบวนการของการทำ YouTube
กระบวนการของการได้ลงคอนเทนต์และได้อินแทรคกับกลุ่มคนที่มันดูคลิปเราแล้วเขาถึงแม้จะไม่เยอะแต่เขารู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์จริงๆมันเป็นกระบวนการที่ดีแล้วเราทำให้เรามีความสุขมากๆแบบเนี้ยคือความรู้สึกของการที่เราโอเคกับความล้มเหลวและมันคือการทำให้เราเปลี่ยนมุมมองจากการโฟกัสที่เป้าหมายที่มันไกลมากมาโฟกัสที่กระบวนการหรือว่า journey แทนแล้วแบบเนี้ยมันจะทำให้เราสนุกกับการลงมือทำสิ่งที่เราทำอยู่มากขึ้นและโดยธรรมชาตินะเชื่อไหมถ้าหากเราสนุกกับการทำอะไรบางอย่างโดยไม่คาดหวังผลลัพธ์เนี่ยท้ายที่สุดแล้วผลลัพธ์จะเกิดขึ้นอยู่ดีและบางทีอาจจะมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าคนที่โฟกัสที่ตัวเป้าหมายด้วยซ้ำเพราะโดยส่วนใหญ่คนที่โฟกัสไปที่เป้าหมายเขาจะแบบเรียกว่าอะไรวินัยหนักมากเนาะแบบเคี่ยนตีตัวเองให้ไปให้ถึงแต่ถ้าเราสนุกกับ enjoy ระหว่างทางได้เราจะไปได้ไกลกว่าคนที่กดดันตัวเองมากอย่างแน่นอนครับและนี่คือข้อที่5เพราะฉะนั้นข้อที่5ลองเขียนออกมาดูว่าอะไรคือสิ่งที่คุณจะโอเคกับการล้มเหลวกับมันเนาะเมื่อกี้มีกีตาร์โอเคมีเรื่องของการทำ YouTube ลองเขียนดูว่าของคุณพร้อมหรือว่าคุณโอเคกับการล้มเหลวเรื่องอะไรบ้างโอเคไหมต่อมาครับแบบฝึกหัดที่6ความฝันที่ครั้งหนึ่งคุณเคยมีมันแต่คุณในตอนนั้นเลือกที่จะเก็บมันไว้และใช้ชีวิตต่อไปและตอนนี้ครับได้เวลากลับมาเผชิญสิ่งนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว 1. ความฝันของคุณที่คุณไม่เคยไล่ตามมันเลยเนี่ยสิ่งนั้นคืออะไรโอเคลองเขียนออกมาดูความฝันที่คุณไม่เคยไล่ตามในวัยเด็กคำถามที่2ทำไมสิ่งนั้นถึงเป็นความฝันของคุณเขียนออกมาดูและคำถามที่3ครับอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางการไล่ตามความฝันของคุณอันนั้นลองเขียนออกมาดูอะไรคือสิ่งที่มันขัดขวางอาจจะเป็นงานประจำทุกวันนี้อาจจะเป็นคำพูดของใครบางคนที่เคยพูดใส่คุณในวัยเด็กแล้วคุณยังยึดติดกับมันไว้อยู่ทั้งที่ความเป็นจริงทุกวันนี้คุณก็เลิกแคร์เข้าไปแล้วมันคือเรื่องอะไรครับมีคำแนะนำนะอย่ากลัวที่จะเขียนมันออกมามันอาจจะดูเป็นไปไม่ได้นะไอความฝันที่คุณเคยมีมันอาจจะดูเพ้อเจ้อแต่คุณต้องเขียนมันออกมาครับเพราะครั้งหนึ่งในชีวิตมันเคยเป็นความฝันของคุณจริงๆที่ไม่ได้เคยมีใครยัดเยียดให้กับคุณและสิ่งหนึ่งที่ผมเวลามีการทำเวิร์กช็อปอะไรประมาณนี้กับลูกค้าผมจะให้เขาเน้นนะว่าโดยเฉพาะช่วงเวลาก่อนสัก10 ขวบก่อน 7-10 ขวบเป็นช่วงเวลากำลังดีเพราะในช่วงเวลานั้นเราอยู่ในจุดที่แบบเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่สดใสมากเราเป็นเหมือนกับผ้าขาวเราซึมซับทุกอย่างดูเป็นไปได้มากทุกความฝันทุกจินตนาการเรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้แต่พอเราโตขึ้นเสียงต่างๆกลับบอกว่าเราทำไม่ได้กลับบอกว่าให้เรารู้ตัวด้วยว่าเราทำได้มากขนาดไหนซึ่งนั่นมันคือมุมมองที่คนอื่นยัดเยียดให้เราและมันไม่ใช่ความจริงใช่ไหมเพราะท้ายที่สุดความจริงคือสิ่งที่เราเชื่อและคือสิ่งที่เรากำหนดเองเพราะฉะนั้นต้องลองย้อนกลับไปดูครับว่าในมุมมองของคุณในวัย10 ขวบหรือเด็กกว่าก็ได้นะหรืออาจจะมากกว่านั้นนิดนึงณตอนนั้นคุณมีความฝันอะไรที่คุณโยนมันทิ้งไปและตอนนี้ได้เวลาดึงมันกลับมาและถามตัวคุณเองดูว่าอะไรคือสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณทำตามสิ่งนั้นถ้าหากณตอนนี้คุณยังรู้สึกว่านั่นยังเป็นความฝันที่จริงๆแล้วเราก็ยังอยากทำมันอยู่นะและจริงๆแล้วตอนนี้เราก็มีโอกาสทำได้แต่ถ้าหากเรามองว่าเราทำไม่ได้และตอนนี้เรายังชอบมันอยู่คำถามคืออะไรคือสิ่งที่ขัดขวางแต่ถ้าไม่ชอบแล้วก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเดินหน้าต่อไปกับเป้าหมายใหม่แล้วก็รวมถึงแบบฝึกหัดข้อใหม่ด้วยเมื่อกี้จบไปแล้วกับพาร์ทก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้เข้าสู่พาร์ทที่3ครับคำถามที่จะช่วยให้เห็นภาพชีวิตในฝันของคุณโอเคหลังจากนี้จะเริ่มตื่นเต้นแล้วนะแบบฝึกหัดที่7ครับให้ลองออกแบบ1วันในอุดมคติของคุณเป็นวันธรรมดาที่คุณมองว่านี่แหละคือชีวิตที่มีความสุขคุณคิดว่าวันนั้นคุณจะทำอะไรบ้างลองเขียนดูวันนั้นคุณจะตื่นกี่โมงตื่น7 โมงไหมตื่นแล้วไปออกกำลังกายเป็นอย่างแรกแทนที่ออกไปทำงานประจำแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะเป็นการใช้เวลาอยู่กับเพื่อนกินข้าวอะไรก็แล้วแต่คิดว่าคุณจะทำอะไรบ้างแล้วคุณจะใช้เวลาอยู่กับใครบ้างเขียนได้เลยครับของผมก็คงจะมีแฟนใช่ไหมคนในครอบครัวและเพื่อนถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากครบทุกอย่างเลย แล้วก็3อะไรคือสิ่งที่ทำให้วันหนึ่งของคุณเนี่ยเป็นวันที่ดีสำหรับผมนะเนี่ยได้ทำงานที่ตัวเองรัก
อาจจะเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราอินเราแพชชั่นกับมัน2คือใช้เวลากับคนที่เรารักมีคำแนะนำด้วยว่าวิธีการหนึ่งที่จะช่วยได้นะก็คือการนึกถึงชีวิตของคุณในอีก 1-5 ปีข้างหน้าแล้วเราตอบคำถามด้านบนดูเพื่อให้ภาพในฝันในวันข้างหน้าเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นและเพื่อที่คุณจะสามารถเปรียบเทียบชีวิตของคุณในปัจจุบันกับชีวิตในฝันที่คุณวาดออกมาเพื่อหาจุดปรับเปลี่ยนให้เข้าหากันได้ด้วยโอเคมันทำให้คุณเห็นแล้วว่าชีวิตของคุณณตอนนี้กับชีวิตที่คุณอยากได้เนี่ยแกปมันห่างกันเท่าไหร่แล้วพอเห็นความแตกต่างแล้วข้อดีคือเรารู้แล้วว่าปลายทางที่เราอยากได้คืออะไรตอนนี้เราอยู่ตรงไหนการลดหรือว่าการหดพื้นที่ระยะห่างของมันเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นง่ายกว่ามากๆเมื่อเทียบกับการที่เราไม่รู้เลยว่าเราต้องการอะไรด้วยซ้ำแต่เรารู้สึกว่าเราแค่ต้องการมากขึ้นบางทีการอยากได้มากขึ้นแต่ไม่รู้ว่าอยากได้ไปเพื่ออะไรหรืออยากได้ไปถึงจุดไหนมันทำให้เราเครียดมากนะครับและมักทำให้เรารู้สึกนี่แหละสับสนหมดไฟเพราะเราไม่รู้เราทำไปเพื่ออะไรนั่นเองต่อไปแบบฝึกหัดที่8ออกแบบ1วันในอุดมคติที่คุณมองว่ามันเป็นวันที่ productive มากๆเมื่อสักครู่ก็คือวันที่เรามีความสุขมากๆใช่ไหมแต่แน่นอนชีวิตของเรามันไม่ได้มีแต่วันที่ดีๆใช่ไหมวันที่แบบlet's sayว่ามีความสุขใช้เวลากับทุกอย่างแบบแฮปปี้แต่มันจะต้องมีวันที่เราแบบ work hard มากๆเป็นช่วงเวลาที่เรา all in กับบางอย่างวันนั้นมีหน้าตาเป็นยังไงลองตอบคำถามดูครับคำถามเหมือนเดิมเลยคุณทำอะไรบ้างในวันนั้นก็คงจะมีแค่งานหรือเปล่าแล้วแต่คนเนาะใช้เวลาอยู่กับใครบ้าง business partner ลูกค้าโอเคอะไรคือสิ่งที่ทำให้วันนั้นของคนเป็นวันที่ productive มากๆปริมาณงานที่เสร็จหรือเปล่าจำนวนมีตติ้งที่คุณได้เข้าจำนวนคลิปวิดีโอที่ผมได้อัดอันนี้แล้วแต่คนนะแล้วแต่สายงานลองเขียนออกมาดูครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูว่าถ้าหากให้ต้องลองเปรียบเทียบวันที่ productive ในอีก5ปีข้างหน้าเนาะตามคำแนะนำหลักการเหมือนข้อที่แล้วเลยกับปัจจุบันนี้วันที่เรา productive มากๆอะไรคือแกปความแตกต่างระหว่างวันอุดมคติที่เรา productive มากๆกับวันณปัจจุบันแล้วลองดูว่าคุณสามารถทำอะไรเพิ่มได้บ้างเพื่อให้มัน productive มากขึ้นหรือเผลอๆสำหรับใครบางคนการ productive คือการทำให้น้อยลงด้วยซ้ำเพื่อให้วันนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นและต่อไปครับแบบฝึกหัดข้อที่9อันนี้จะมาอีกด้านหนึ่งเลยนะก็คือการออกแบบ1อาทิตย์ในอุดมคติที่มีความสุขของคุณเมื่อกี้เราได้ออกแบบ1วันที่มีความสุขกับ1วันที่ productive คราวนี้เรามาดูภาพกว้างกันบ้างที่สามารถรวบหลายๆวันหลายๆแบบที่ถ้ามีความสุขอาจจะงานบ้างอาจจะใช้ชีวิตแบบแฮปปี้หรือ work life balance บ้างดูว่าใน1อาทิตย์ที่เป็นอุดมคติของเราเนี่ยเราอยากจะใช้เวลาในแต่ละช่วงวันของแต่ละอาทิตย์ยังไงบ้างซึ่งตรงนี้คุณสามารถใส่เวลาได้เลยตั้งแต่ตื่น7 โมงใช่ไหม7 8 9 10 11 12แล้วก็ไล่ไปเนาะวันอาทิตย์อยากตื่นกี่โมงบล็อกเวลาอย่างนี้ได้เลยอย่างเช่นอันนี้ของผมเป็น wake up time เนาะสมมติ8 โมงใช่ไหมแล้วที่เหลือเนี่ยเขียนเป็น free timeคราวนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันศุกร์ที่เป็นวันทำงานที่ผมอยากเลือกให้เป็นวันทำงานถึงแม้จะมีธุรกิจส่วนตัวแต่ก็เลือกให้วันนั้นทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์พอที่วันอื่นก็คือใช้เวลากับครอบครัวเป็นฟรีไทม์ใช่ไหม family time ผมอาจจะบล็อกเลยว่าโอเคผมอาจจะอยาก let's say ว่าตื่นมาช่วงวันแรกอยากไปยิมก่อนโอเค let's say ว่าตื่น8 โมงบล็อกไว้เลยวันธรรมดา8 โมงถึง 10 โมงสำหรับจิมแล้วหลังจากนั้นหลังจากเข้ายิมเสร็จกลับมาบ้านทานข้าวโอเคบล็อกหลังยิมเป็นยังเป็นดินเนอร์หรือว่าเบรคฟาสต์ไม่ใช่ดินเนอร์วะเบรคฟาสต์หรือว่าลันช์เนี่ยโอเคตีว่าเป็นเบรคฟาสต์ก็ได้แล้วหลังจากนั้นผมก็เวิร์กยาวเลย4 ชั่วโมงดีเวิร์กโอเคแล้วหลังจากนั้นก็เป็นการออกแบบชีวิตช่วงหลังจากดีเวิร์กต่อเป็นช่วงบ่ายและช่วงเย็นแล้วก็ตอนเย็นก็อาจจะมีทุกวันมี family time แล้วก่อน family time และเซว่าทำงานแค่4 ชั่วโมงต่อวันเป็นเป้าหมายเลยนะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเจอเพื่อนก่อนนะคะเจอเพื่อนแล้วก็ family time แล้วก็ออกแบบดูครับแล้ววันเสาร์ก็ออกแบบดูว่าจะเป็นยังไงอาจจะเป็น free time อีกวันหนึ่งก็ได้free time คุณก็ลองออกแบบของคุณดูว่า1อาทิตย์ในอุดมคติของคุณเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงซึ่งของคนไม่เหมือนกันครับของทุกคนไม่มีทางเหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับว่าหน้าตาในอาทิตย์1อาทิตย์แบบไหนที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหถ้าทางอาทิตย์หน้าตาเป็นแบบเนี้ยเรามีความสุขตายเลยใช่ไหม
ลองทำขึ้นมาอาจจะเลือกทำในหน้านี้ก็ได้ปริ้นเขียนทำใน Google Calendar ก็ได้เอาแบบที่คุณรู้สึกว่านี่คือ1อาทิตย์ในอุดมคติจริงๆแล้วลองเปรียบเทียบกับ1อาทิตย์แบบปกติของเราดู แบบทุกวันนี้แล้วดูว่าเหมือนเดิมครับอะไรคือปลายทางที่เราอยากได้ที่เรารู้สึกว่าถ้าเรามีแล้วเราจะมีความสุขแล้วอะไรคือปัจจุบันที่แบบอาจจะมั่วซั่วมากเนาะแล้วหาทางครับ close the gap ครับหาทางจากจุด A ตรงนี้ไปจุด B ให้ได้แล้วเมื่อนั้นเราจะค้นพบวิธีการต่อยอดพัฒนาชีวิตของเราได้อย่างมหาศาลมากๆในการออกแบบชีวิต1วันหรือ1อาทิตย์ในอุดมคติในแบบที่เราอยากได้นั่นเองและมาถึงข้อที่10กันแล้วครับข้อที่10นะให้ถามตัวคุณเองว่าลองจินตนาการว่าคุณได้ทุกสิ่งที่คุณเคยต้องการมาหมดแล้วคำถามคือคุณคิดว่าตัวคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างถ้าเราได้ทุกสิ่งที่เราต้องการมาหมดแล้วคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างถ้าคุณได้รถคันนั้นแล้วคุณได้แฟนคนนั้นแล้วคุณได้บ้านหลังนั้นแล้วคุณได้ธุรกิจนั้นแล้วคุณได้ยอดขายนั้นแล้วคุณได้อะไรต่างๆที่คุณต้องการมาแล้วคุณคิดว่าตัวคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างคำแนะนำเนาะการเปลี่ยนแปลงจะมีอะไรบ้างอย่างเช่นวิธีการเดินของคุณจะเปลี่ยนไหมการสื่อสารจะเปลี่ยนหรือเปล่าความมั่นใจนิสัยเวลาที่อยู่กับเพื่อนหรือเพื่อนที่เราเลือกคบเวลาที่เข้างานสังคมจะมีอะไรพวกนี้เปลี่ยนไปบ้างซึ่งของผมนะแน่นอนครับความมั่นใจเนี่ยโอ้โหคงแบบสูงขึ้นแบบทุกวันนี้มากแล้วผมก็คงจะเป็นคนที่ให้เวลากับเพื่อนมากขึ้นและอย่างหนึ่งที่ผมว่าผมคงทำก็คือพาตัวเองไปกินร้านอาหารดีๆก็คือเรียกว่าใช้ quality of life ที่ดีขึ้นเนาะมาให้เวลากับครอบครัวเนาะพาครอบครัวไปกินอาหารดีๆพาแฟนไปกินอาหารดีๆอะไรอย่างเงี้ยให้เวลากับคนมากขึ้นเนาะก็คล้ายๆกับเพื่อนแหละอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปต่อมาคำถามที่2ในแบบฝึกหัดข้อนี้คุณสมบัติและความสำเร็จอะไรที่นิยามตัวตนของคุณในอนาคตคำแนะนำนะที่ช่วยได้จำนวนรายได้ที่คุณคาดหวังคือเท่าไหร่จำนวนคนที่คุณได้ช่วงเวลาที่คุณได้ใช้กับครอบครัวมีธุรกิจของตัวเองหรือเปล่ามีผู้ติดตามกี่คนหลักล้านกี่หลักล้านมีบ้านหรือเปล่ามีรถหรือว่าอื่นๆอะไรคือสิ่งที่นิยามอนาคตที่คุณมองว่านี่แหละคือความสำเร็จสำหรับคุณลองเขียนออกมาดูครับอาจจะเป็นการมีเงิน100ล้านมีผู้ติดตาม1ล้านคนมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่1ล้านแบบพาสซีฟหรือเปล่าไม่รู้แล้วแต่เนาะแล้วแต่ละคนหรือว่าสำหรับบางคนอาจจะเป็นการที่สามารถกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวให้ได้ในแทบจะทุกวันหรือว่าทุกอาทิตย์อันนี้แล้วแต่คนเลยว่าความสำเร็จของแต่ละคนคืออะไรกันแน่ซึ่งของผมกับของคุณและของอีกหลายๆคนก็ไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นลองเขียนความเป็นตัวเองมาได้เนาะเขียนออกมาเลยครับนี่คือสิ่งที่คุณจะซื่อสัตย์กับตัวเองมากที่สุดแล้วในการทำแบบฝึกหัดในวันนี้ในครั้งนี้และไม่ต้องห่วงว่าจะมีใครมาเห็นไหมเพราะถ้าเรานั่งดูอยู่คนเดียวเราเก็บสิ่งนี้ไว้ใน iPad ก็จะไม่มีใครมาเห็นแน่นอนเนาะอย่างผมก็เขียนไว้ใน iPad ของตัวเองก็ปลอดภัยเขียนไว้กระดาษก็เก็บไว้อย่างปลอดภัยแชร์ความเป็นตัวเองได้เลยครับเพราะนี่คือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุดแล้วที่คุณได้เขียนและอยู่กับตัวเองจริงๆแล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่พาร์ทถัดไปครับซึ่งก็คือคำถามที่จะช่วยให้คุณเนี่ยรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นนี่คือแบบฝึกหัดข้อที่11แล้วนะครับเยี่ยมมากทุกคนถ้าคุณทำถึงตอนนี้สุดยอดมากจริงๆยกนิ้วให้เลยโอเคไปกันต่อไปกันต่อถ้าหากคุณสามารถกลายเป็นคนที่มีความสามารถและมันสมองเหมือนกับ5คนที่คุณชื่นชอบครับคำถามคือข้อที่1เนาะ5คนเหล่านั้นคือใครพร้อมเหตุผลใครคือ5คนที่คุณชื่นชอบและยกเป็นไอดอลลองเขียนมาดูคนที่1 2 3 4 5อย่างผมก็คงเป็นคนหนึ่งก็คือสตีฟจ็อบส์ใช่ไหมมีแดเนียลพรีสลีย์โอเคมีแดนโคมีพี่เคนนักครินทร์แล้วก็มีอาลีอับดาวคุณลองเขียนของคุณดูนะว่าคุณชื่นชอบใครแล้วคำถามคุณอยากจะมีลักษณะนิสัยหรือทักษะอะไรที่เหมือนคนเหล่านั้นคราวนี้ความพิเศษคือคุณจะได้แกะแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่คนที่คุณชื่นชอบมีแล้วคุณอยากจะมีเหมือนเขาคุณลองเขียนของคุณออกมาเลยครับไม่ว่าจะเป็นของผมก็คือเรื่องของ communication เนาะทักษะการสื่อสารใช่ไหมการคิด innovation การทำ business แล้วก็อื่นๆอีกมากมายคุณลองเขียนออกมาดูว่าอะไรคือลักษณะนิสัยและทักษะที่คุณอยากมีเหมือนคนเหล่านั้น
และนี่คือคำถามที่ผมชอบมากและเป็นคำถามที่จะชวนเปิดความคิดคุณมากๆก็คือถ้าคุณสามารถรวมตัวทั้ง5คนนั้นมาอยู่ภายใต้ทีมคุณได้เนี่ยคุณจะร่วมกันสร้างอะไรและจะมีอิทธิพลบวกต่อสังคมยังไงบ้างนี่เป็นคำถามที่ผมอยากให้เวลาตัวคุณคิดดูครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชื่นชอบในเรื่องของชอบแบบบุคคลระดับโลกชื่นชอบในกับนักธุรกิจที่สร้าง impact ให้กับสังคมผมว่านี่เป็นคำถามที่ชวนให้คุณคิดถึงความเป็นไปได้หลายอย่างมากให้คิดแบบเกินความสามารถคุณไปเลยอะหลายๆอย่างหลายๆครั้งเราชอบคนเก่งเนาะแต่เรารู้ว่าเราไม่ได้เก่งเมื่อเทียบกับหลายๆคนแต่พอกำลังคิดว่าถ้าเราเอาคนที่เราชื่นชอบเป็นไอดอลมาอยู่ภายใต้ทีมเราอะคำถามคือมันจะเกิดอะไรขึ้นเรากำลังจะสร้างทีม Avengers แบบไหนที่โหดมากๆแล้วมันทำให้เราคิดแบบทะลุข้อจำกัดเยอะมากอะลองเขียนดูครับว่าคุณจะสร้างอะไรหรือมีอิทธิพลบวกต่อสังคมแบบไหนผ่านการที่คุณรวมตัวเทพๆที่คุณชอบเนี่ยมารวมทีมกันและสร้างผลงานร่วมกันและผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่จะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าสักครั้งหนึ่งถ้าคุณสามารถยกระดับความสามารถตัวเองได้ถึงจุดๆหนึ่งนั่นก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่คุณมองว่าคุณอยากทำและคงจะเป็นสิ่งที่แบบ the best thing you can do อะแบบสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะมีโอกาสทำได้ในโลกการทำงานแล้วผมว่ามันเยี่ยมมากและเราก็มาถึงหมวดสุดท้ายครับของทั้งหมด12แบบฝึกหัดด้วยกันก็ขอชื่นชมทุกคนมากถ้าทำจากตั้งแต่แบบฝึกหัดแรกมาถึงแบบฝึกหัดนี้นะครับถึงแม้จะเรียกว่า12แบบฝึกหัดแต่ในแต่ละแบบฝึกหัดก็จะมีข้อย่อยของมันอยู่เนาะก็จะกินมากกว่า12ข้อด้วยซ้ำแต่นี่ทุกคนสุดยอดมากมาถึงข้อนี้กันแล้วข้อสุดท้ายครับคำถามที่จะช่วยให้คุณเห็นวันสุดท้ายของชีวิตแบบฝึกหัดข้อที่12นะหากคุณต้องเขียนประวัติย่อๆบนหลุมศพของตัวเองคุณจะเขียนว่าอย่างไรให้ลองเขียนแบ่งออกไปเป็น bullet point นะฮะระหว่างด้านความสัมพันธ์แล้วก็ด้านการงานกับความสำเร็จลองเขียนออกมาเลยครับข้อนี้ผมอยากให้คุณจริงจังกับมันมากๆเนาะเพราะนี่เป็นข้อที่สำคัญที่สุดแหละที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนและเป็นที่จดจำยังไงและอยากให้คนอื่นรู้สึกยังไงในวันที่คุณจากไปแล้วคุณอยากจะทิ้งอิทธิพลหรือว่าผลกระทบแบบไหนให้กับคนที่คุณเคยใช้เวลาอยู่ด้วยลองดูครับด้านความสัมพันธ์คุณอยากให้ตัวคุณเนี่ยเป็นที่พูดถึงว่ายังไงบ้างและอยากทำอะไรสำเร็จบ้างในด้านความสัมพันธ์และในด้านการงานลองเขียนออกมาดูครับและสิ่งเหล่านี้จะถูกนำไปเขียนเป็นประวัติย่อๆของคุณลองนึกออกมาดูว่าอันไหนคือพาร์ทด้านความสัมพันธ์และความสำเร็จที่คุณรู้สึกภูมิใจกับมันจริงๆแล้วคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆที่ได้ทำมันแล้วคุณอยากจะให้มันเป็นสิ่งที่เป็นคำพูดปิดจบของชีวิตคุณได้แล้วคุณจะรู้สึกอิ่มและพอใจกับมันมากๆถ้านี่คือสิ่งที่ถูกทำเป็น summary หรือว่าถูกทำเป็นสรุปให้กับชีวิตของคุณลองเขียนดูครับลองให้เวลาตัวเองข้อนี้เยอะๆให้เวลาตัวเองข้อนี้เยอะโอเคระหว่างเขียนอย่างนี้คุณอาจจะ pause พาร์ทนี้ก่อนได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าสู่พาร์ทสำคัญถ้ายังไม่เสร็จอย่าเพิ่งเข้ามาเนาะอย่าเพิ่งดูต่อโอเคมาเรามาดูพาร์ทสุดท้ายก็คือเมื่อเสร็จแล้วเราจะมาเขียนประวัติย่อๆของคุณกันผ่านการที่ copy prompt ตรงนี้นะครับและเอาสิ่งที่คุณเขียนในด้านความสัมพันธ์กับด้านการงานเนี่ยไปโยนเข้าใน AI สักตัวหนึ่ง ChatGPT ก็ได้ Gemini ก็ได้ Claude ก็ได้ตัวไหนได้หมดเลยครับ Grok ก็ได้และลองเคาะ Enter ดูครับให้มันเขียนประวัติย่อๆของคุณบนหน้าหลุมศพและดูว่ามันให้ผลลัพธ์แบบไหนแล้วผมการันตีล้านเปอร์เซ็นต์ว่าตอนที่คุณอ่านคุณจะรู้สึกปลื้มปริ่มและรู้สึกดีใจมากๆแล้วคุณจะเห็นชัดเลยว่านี่แหละคือชีวิตที่คุณอยากใช้นี่แหละคือชีวิตที่คุณมองว่าคุณจะใช้เวลาที่เหลืออยู่จากจุดเนี้ยวันเนี้ยไปถึงวันนั้นอ่ะคุณต้องใช้ชีวิตยังไงบ้างเพื่อที่คุณจะสามารถสร้างชีวิตแบบนั้นได้และทั้งหมดนี้ครับถูกออกแบบมาเพื่อให้คุณเนี่ยได้กลับไปเข้าใจตัวเองมากขึ้นเหมือนกับตัวผมเองเมื่อ 1-2 ปีที่แล้วที่ต้องการสิ่งนี้มากๆซึ่งสิ่งนี้มันอยู่ในสื่อต่างชาติแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากนำสิ่งนี้มาส่งต่อให้กับหลายๆคนเลยที่กำลังมองหามันอยู่แต่แค่ว่ามันไม่ได้มีสิ่งนี้แชร์ในสื่อไทยผมเลยอยากเอาสิ่งนี้มาขมวดจัดออกมาเป็นแบบฝึกหัดเนี่ยที่คุณสามารถซื้อและเอาไปทำได้เลยและข้อดีก็คือคุณสามารถทำครั้งนี้คุณจะตกผลึกนะครั้งแรกนะคุณจะตกผลึกแบบมหาศาลมากๆแล้วคุณจะเห็นมุมมองชีวิตแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและหลังจากนั้นถ้าคุณมีโอกาสคุณสามารถเอาเวิร์กชีตอันเดิมหรือว่าตัวของแบบฝึกหัดอันเดิมเนี่ยมาทำใหม่อีกรอบใน1 ปีข้างหน้าก็ได้คุณจะมีโอกาสได้กลับมาเห็นว่าอ๋อนี่ตัวเราเมื่อปีที่แล้วคิดแบบนี้เหรอเนี่ยนี่ตัวเราเมื่อ2 ปีที่แล้วคิดอย่างนี้เหรอเนี่ย
มันจะเป็นอะไรที่เจ๋งมากครับเพราะว่าคุณได้ด็อกิเมนต์ความคิดของคุณหรือว่าได้จดความคิดของคุณที่ด้วยคำถามที่แบบแหวกแนวมากเป็นคำถามที่ชวนให้คุณคิดนอกกรอบมากๆแล้วคุณได้จดจำความคิดณตอนนั้นเอาไว้มันจะเป็นเรื่องอะไรที่ Amazing มากๆครับผมการันตีเลยว่าการที่เราได้ย้อนกลับไปดูความคิดตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราได้เติบโตมามากขนาดไหนแล้วการทำแบบฝึกหัดนี้ไม่ใช่การทำให้เราเจอทางที่ใช่ที่สุดแต่มันคือการทำให้เราได้กลับมาเรียนรู้ตัวเองและรู้จักตัวเองมากขึ้นและรู้ว่าชีวิตแบบไหนกันแน่ที่เราอยากใช้จริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฟังมาถึงตรงนี้แน่นอนผมเชื่อว่าหลายคนทำไปแล้วก็ถ้าหากอยากเก็บแบบฝึกหัดนี้เพื่อเอาไปใช้ต่อในวันข้างหน้าหรือเอามาทำซ้ำหรือว่านี่แหละครับเก็บไว้เป็นเทมเพลตไว้ในกระดาษหรือปริ้นเอาไว้ที่สามารถเอาย้อนกลับมาดูได้เรื่อยๆเนาะสามารถซื้อเจ้าเทมเพลต Find Your North Star ตัวนี้ได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยนะครับแล้วก็ดูคลิปนี้อีกรอบนึงเพื่อทำตามแบบฝึกหัดอย่างที่ว่ามาหรือว่าถ้าดูรอบหน้าก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ได้แล้วผมเชื่อว่าในทุกๆครั้งที่คุณได้ทำคุณจะเรียนรู้จักตัวเองมากขึ้นอย่างแน่นอนและทำให้คุณเข้าใจตัวคุณมากขึ้นแล้วก็หลุดออกจากความรู้สึกสับสนหลงทางในชีวิตได้ง่ายมากขึ้นแน่ๆครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกว่าอยากขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ชื่นชมทุกคนมากจริงๆเนาะที่ดูมาจนจบผมเชื่อว่าคลิปนี้ไม่สั้นเลยนะครับมันยาวมากๆแล้วยาวมากๆก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปผมตั้งแต่แบบครั้งล่าสุดที่ผมไม่ได้ลงมา 3-4 เดือนผมกลับมาแล้วนะครับตอนนี้จะกลับมาลงให้บ่อยเหมือนเดิมนะครับก็มารอดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงกันบ้างเนาะและสำหรับใครที่รู้สึกว่าสนใจเนื้อหาที่ผมพูดคุยแบบนี้นะผมได้มีโอกาสทำคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารชีวิตนี่แหละและใช้เครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า Notion ผมเชื่อว่าใครที่ดูคลิปนี้มาจนจบก็คงชอบเรื่องของการจัดการชีวิตเนาะแล้วผมมีเครื่องมือหนึ่งที่ใช้จัดการชีวิตซึ่งก็คือเจ้าตัว Notion ก็ถ้าสนใจอยากได้เครื่องมือ Notion ไปใช้ในชีวิตเนาะในการบริหารจัดการทุกอย่างซึ่งข้อดีก็คือผมมีเทมเพลตแจกฟรีในนั้นด้วยสามารถกดดูได้ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ